ไม่มีเงินเหลือแล้วเหรอไม่เงินที่คิดว่าจะจ่ายจนถึงสิ้นเดือนไม่มีแล้วเหรอก็มีแต่ไม่ถึง100ใช่มันมีไม่ถึง100จริงๆนะแล้วเธอจะชีวิตต่อได้ยังไงได้สิก็เป็นแบบนี้มาทุกเดือนมันอยู่ได้อย่าพูดถึงชักหน้าถึงหลังเลยเงินมันรีบมาแล้วมันก็รีบออกไปจากฉันโอ้พระเจ้าจะโทรไปโกหกแม่ว่ายังไงดีวะ